สวัสดีค่ะเป็นไงเนาะค่ะพี่น้องสบายดีบ่เนาะค่ะมาค่ะมากินยำน้ำกันค่ะโมแต่ไปข้างนอกเขามากค่ะหิวค่ะพี่น้องยำค่ะบ่หลายดอกค่ะมันยำมื้อแรงเรากินแต่ยำมื้อแรงตอนใดก็มื้อใดก็ได้เนาะค่ะยำทะเลค่ะก็มีปลาหมึกเนาะค่ะมีปลาหมึกแล้วก็กุ้งอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะขนมจีนค่ะข้าวปุ้นค่ะว่าสิเฮ็ดจักหน่อยหลายอีกแล้วก็ผักเนาะค่ะเนาะผักก็ผักสะระแหน่ผักชีไทยผักชีลาวนะคะแล้วก็ผ้าพริกอะภาษาไทยเอิ้นพริกหยวกค่ะผักหลายอยู่มาค่ะลงมือเลยค่ะพี่น้องแซ่บค่ะมืดค่ะคำละทางเยอรมันนะอยู่เยอรมันเนาะค่ะพี่น้องเหมือนพี่น้อยถามมาโอ้อยู่ทางไหนเนาะอยู่เยอรมันเนาะค่ะกุ้งค่ะสะระแหน่กินดีค่ะพี่น้องมักกินค่ะแซ่บค่ะมาค่ะพี่น้องกินเขาคนเดียวนะคะมากินน้ำกันนะคะกินงูมันเป็นงูกันไปค่ะขนมจีนก็ไม่ได้จับยังไงค่ะคิดเองนะ3 จับบางใหญ่เลยค่ะกินเองเนาะค่ะพี่น้องหน่อยใหญ่เข้ากับกินเองเนาะค่ะแซ่บค่ะ
กินผักหลายๆเด้อค่ะพี่น้องสุขภาพจะได้ดีค่ะแซ่บค่ะพักงานหนาวครับเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเป็นกันๆเล็กน้อยค่ะแซ่บค่ะข้างนอกหนาวค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องที่เมืองไทยกับอาบแดดเพื่อเด้อค่ะตากแดดเพื่อเด้ออยู่นี่หนาวแล้วจ้าหนาวคักแล้วแซ่บคักค่ะแซ่บค่ะกาค่ะพี่น้องย่ำมาขึ้นย่องเวียดในบินอยู่เงาอยู่ค่ะกาหลายๆกาหลายอย่างนี่ค่ะ
ดย่ำใดว่าสิบ่แซ่บเฮ็ดย่ำใดว่าสิบ่เผ็ดบ่มีค่ะแซ่บตลอดเผ็ดตลอดค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องโอ้ยขอโทษพี่น้องหลายๆเลยค่ะเป็นจังซี่ล่ะฮือฮาสิล่ะค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชมทาง YouTube ให้ค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ